สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับก็ EP นี้นะครับก็มาทบทวนนะครับ EP นี้จะพาเจาะลึกนะครับในเรื่องของ IC ขยายสัญญาณ IR 2110S นะครับจนถึง 2113S นะครับที่นิยมใช้ในอินเวอร์เตอร์นะครับจริงๆก็อาจจะมี IC ขยายสัญญาณหลายตัวนะครับบางเครื่องนะครับก็อาจจะใช้ออปโตในการ drive ก็ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น IR 2110 2111 2112หรือ2113หรือ Opto Drive นะครับก็จะใช้หลักการเดียวกันนะครับซึ่งแนวทางเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ใน Data Sheet นะครับของ IR 2110S นะครับว่าเขาทำงานยังไงนะครับเราก็หาแนวทางเพิ่มได้ไม่ว่าจะเป็นตระกูล IR นะครับหรือว่า Opto Drive นะครับที่ถูกนำไปใช้นะครับในอินเวอร์เตอร์นะครับหรือระบบวงจรขยายสัญญาณในการ drive MOSFET นะครับหลักการทำงานเขาเนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับเวลาที่สัญญาณเข้ามานะครับเป็น PWM ออกจาก MCU เนี่ยนะครับส่วนมากเลยก็จะออก5โวลต์บางตัวก็อาจจะออก3โวลต์นะครับก็แล้วแต่สเปคเขานะครับแต่ตัวนี้น่าจะออกประมาณ5ปั๊บนะครับก็จะมาเข้า IC IR 2113S ที่เราใส่เข้าไปนะครับพอเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยปั๊บมันจะขยายสัญญาณขึ้นนะครับจาก5โวลต์นะครับเป็นสัญญาณที่ผ่านการเปรียบเทียบหรือมีการขยายสัญญาณขึ้นนะครับตามลักษณะ Class A Class B นะครับในนี้ก็จะบรรจุแบบ Class A Class B เข้าไว้ในนี้ด้วยนะครับวิธีการขยายสัญญาณเนี่ยนะครับเรื่อง Class A Class B นะผมก็ทำไว้ให้แล้วนะครับรูปแบบการ discharge นะครับรูปแบบการล้อเลียนสัญญาณเขาทำอย่างไรนะครับเราก็เรียนให้เข้าใจอย่างเจาะลึกนะครับเราจะได้สร้างสรรค์หรือตรวจซ่อมได้อย่างมีระบบขั้นตอนนะครับ IR 2113S นะครับที่เราใส่เข้าไปเนี่ยนะครับมันก็เป็น IC ขยายสัญญาณตัวหนึ่งนะครับขยายจาก5โวลต์นะครับกลายเป็น10โวลต์ถึง20โวลต์ในบางจังหวะนะครับอาจจะมีการอัพแรงดันขึ้นนะครับตามลักษณะแรงดันที่มันถูกคัพปิ้งมานะครับมันจะเป็นการลักษณะมันสามารถทวีแรงดันขาเกจขึ้นได้นะครับในส่วนของการทวีแรงดันขาเกจเนี่ยเวลาเขาทำงานเนี่ยเวลาถ้าเราจะวัดเนี่ยนะครับเราอยากรู้ว่ามันทวีแรงดันขาเกจเท่าไหร่เราก็อาจจะวัดจากหลัง C coupling นะครับในส่วนของการวัดสัญญาณนะครับเวลาที่เขาทำงานนะครับมันก็เป็นเรื่องที่อันตรายอยู่นะแต่ว่าตัวนี้นะครับเป็นเครื่องของผมเองนะครับผมก็สามารถวัดได้นะครับผมใส่ MOSFET เข้าไปกี่ตัวมันจะช็อตกี่ตัวนะครับผมสามารถวัดได้นะครับอันนี้เป็นเครื่องของผมเองนะผมเรียนรู้ทดลองนะครับคราวนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะศึกษาเรื่องอินเวอร์เตอร์นะครับผมแนะนำเลยนะครับแนะนำเลยนะเราควรจะมีอินเวอร์เตอร์สักตัวหนึ่งนะครับเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับสำหรับการเรียนของเรานะครับก็ผมก็ลงลิงก์ไว้ให้นะครับเป็นอินเวอร์เตอร์ยี่ห้อนี้แหละนะครับสตาร์ท 1,000 วัตต์เราซื้อมานะครับเพื่อฝึกฝนเพื่อเรียนนะครับฝึกฝนเรียนใช้นะครับให้มันเสียนะครับแล้วก็เอาไอ้ที่เสียของเรานั่นแหละมาตรวจซ่อมนะครับให้เชี่ยวชาญนะครับจากนั้นเราก็อาจจะเริ่มรับงานนะครับซ่อมอินเวอร์เตอร์เข้ามาหรือในการตรวจซ่อมอินเวอร์เตอร์ของเราเองนะครับเราก็สามารถทำได้นะครับประมาณนั้นเวลาที่เขารับสัญญาณมา5โวลต์แล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะมาอัพแรงดันขึ้นนะครับสตาร์ทเริ่มแรกเขาเนี่ยที่เขาอัพเนี่ยนะครับอัพออกมาเนี่ยก็น่าจะประมาณ10โวลต์หรืออาจจะ5โวลต์ก็ได้ในสเต็ปแรกจากนั้นเมื่อเวลาที่มีการขับโหลดออกมาเยอะๆเนี่ยนะครับแรงดันพัลส์เนี่ยก็อาจจะทวีคูณสูงขึ้นนะครับตามลักษณะแรงดันที่เขาถูกอ้างอิงมานะครับเขาจะมีโปรแกรมเปรียบเทียบด้วยนะครับเปรียบเทียบอยู่ใน IR เนี่ยนะครับการเปรียบเทียบเขาเป็นยังไงนะครับมีความซับซ้อนอยู่ประมาณนึงแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาเจาะลึกเรื่อง IR นะครับว่า IR เนี่ยเขาทำงานยังไงนะครับ IR 2113S นะครับเขาก็จะมีพินด้วยกันอยู่16พินด้วยกันนะครับแต่ว่าพินที่ใช้งานเนี่ยจะมีไม่ครบนะครับพินที่ไม่ถูกใช้งานเลยก็จะมีขา9ขา10นะครับแล้วก็ขา16 3 4 5จะมีพินที่ไม่ถูกใช้งานเนี่ยประมาณ5พินนะครับเขาก็จะใส่ไว้เฉยๆเวลาเราดูนะจุดบากตรงนี้นะครับเราเรียกว่าหน้า IC นะครับจุดบากตรงนี้นะครับด้านซ้ายของจุดบากเนี่ยจะเป็นขา1เขาจะมีหน้า IC อยู่ตรงนี้นะครับเราเรียกว่าจุดบากนะครับเราเรียกว่าด้านหน้านะครับถ้าเราหันด้านหน้าไปทางไหนก็แล้วแต่เราถนัดนะครับอย่างเช่นเราหันขึ้นบนใช่ไหม
นะครับขาหนึ่งจะอยู่ด้านซ้ายนะครับถ้าเราหันไปทางขวานะครับแบบนี้นะถ้าเราหันด้านหน้าไปทางขวาขาหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้นะครับให้เราจำแบบนี้นะครับจำทิศเอานะครับให้เราฝึกจำทิศเอานะครับถ้าเราหันลงมาหาตัวนะครับขาหนึ่งก็เป็นตรงนี้เห็นไหมขาหนึ่งเนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายของหน้าบากเสมอนะครับให้เราจำแบบนี้นะครับขาหนึ่งเนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายนะครับอันนี้มือซ้ายผมนะเนี่ยขาหนึ่งจะอยู่ด้านซ้ายเมื่อเวลาเราหันหน้าบาดลงมาใช่ไหมขาหนึ่งจะอยู่ด้านซ้ายนะครับขาหนึ่งตัวนี้นะเราอาจจะจำไม่หมดนะครับเวลาเราจำเนี่ยนะครับไม่มีใครจำหมดนะครับยกเว้นคนที่ซ่อมนานๆซ่อมเยอะๆเนี่ยเขาอาจจะจำได้แต่ถ้าในตอนแรกเนี่ยเรายังจำไม่ได้นะครับก็ให้เราปริ้นตัวนี้แหละนะครับแปะฝาไว้นะครับปริ้นตัวเนี้ยแปะฝาไว้ใกล้ๆนั่นแหละเราเห็นทุกวันเราเห็นมันทุกวันเนี่ยเดี๋ยวเราจำได้นะครับเราเห็นมันทุกวันเดี๋ยวเราจำได้นะครับก็เป็นเทคนิควิธีการหนึ่งที่ผมใช้นะครับในโลกของวงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเราไม่สามารถจดจำขาทุกขาได้หมดหรอกนะครับไม่ว่าต่อให้เราจะอัจฉริยะแค่ไหนนะครับไม่มีใครจำขาหมดได้เพราะว่าขาจะแปรผันมากเพราะฉะนั้นวิธีการจำเราไม่ต้องไปจำขาอะไรมากนะครับให้จำวิธีการทำงานแล้วก็คอนเซ็ปต์นะครับส่วนขานะครับทุกครั้งที่เราตรวจซ่อมนะครับไม่ว่าเจออะไรนะครับเราก็เปิด Data Sheet หรือนะครับก็ปริ้นแปะฝาไว้นะครับเราเห็นมันทุกวันเราก็จะจำได้วันนี้เราเริ่มท่องจำไปเราเริ่มท่องจำนะครับมันก็จำได้มากขึ้นนะครับประมาณนั้นขา3เนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยงนะครับขา3เนี่ยไฟเลี้ยงนะครับไฟเลี้ยง IC นะครับก็อยู่ประมาณ12โวลต์นะครับมันจะมีขาไฟเลี้ยงเนี่ย12โวลต์นะครับฝั่งขาไฟเลี้ยงเนี่ย12โวลต์ส่วนฝั่งทางนี้นะครับจะเป็นไฟเลี้ยง5โวลต์นะครับไฟเลี้ยง IC ตระกูล IR เนี่ยนะครับจะมี2ระดับแรงดันนะครับบางตัวเนี่ยจะเป็นแรงดันที่เอาไปใช้ไดขาเกตในการสตาร์ทนะครับก็คือแรงดันฝั่ง12โวลต์นี่แหละจะเป็นแรงดันที่ไปสตาร์ทไดขาเกตนะครับเป็นแรงดันไฟเลี้ยงของคลาส A คลาส B นะครับในนี้ก็จะมีคลาส B ด้วยนะในวงจรตัวนี้ก็คือคลาส B นะครับถือว่าเป็นคลาส B นะครับแต่ว่าเป็นลักษณะการจัดวงจรในรูปแบบของสวิตชิ่งนะครับแต่ว่าก็ถือว่าคล้ายคลาส B เขาจะมีไฟเลี้ยงวงจรของเขาก็คือไฟเลี้ยงทรานซิสเตอร์หรือ MOSFET Q1 นะครับก็คือไฟเลี้ยงตัวนี้แหละไฟเลี้ยงตัวนี้เขาจะเอาไปสตาร์ทก่อนสตาร์ทเริ่มไดเสร็จปั๊บเขาจะได้พลังงานทรายออกมาระดับหนึ่งนะครับทรายออกมาเสร็จเขาจะมีแรงดันป้อนกลับมานะครับจากนั้นเขาก็จะอัพแรงดันขึ้นอัพแรงดันในการไดขึ้นไปเท่าไหร่นะครับไม่ทราบยังไม่ได้วัดนะเดี๋ยวเราค่อยๆทำความเข้าใจนะครับส่วนไฟเลี้ยงฝั่ง5โวลต์เนี่ยนะครับก็จะเป็นแรงดันที่เลี้ยง IC แล้วก็ทำการเปรียบเทียบนะครับในนี้ก็จะมีทรานซิสเตอร์ย่อยๆอยู่แล้วก็มีวงจรเปรียบเทียบเยอะแยะมากมายนะครับไฟ5โวลต์นี่ก็อาจจะเป็น reference ที่อยู่ข้างในตัวเขาเองนะครับประมาณนั้นนะครับส่วน H-in เนี่ยก็คือสัญญาณhigh drive สัญญาณ high low ช่องที่1นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสัญญาณ high low ช่องที่2เขาสามารถทำการเปรียบเทียบสัญญาณได้2ช่องนะครับสัญญาณตัวเนี้ยนะครับขา12เนี่ยของ IC ตัวเนี้ยนะครับก็จะมาจากพวกIC EG8010 ที่อยู่ข้างๆกันนั่นแหละเขาจะจำเข้ามาปั๊บนะก็เดี๋ยวเราไปทบทวนบล็อกไดอะแกรมกันนะครับก็เดี๋ยวให้รู้ว่ามันคืออะไรตรงนี้จะเป็นสัญญาณเข้ามานะครับ High Die In นะครับสัญญาณเข้ามา Low Die In นะครับส่วน VSS ตัวนี้ก็คือกราวนะครับกราวของไฟบวกตัวนี้แหละนะครับเนี่ยเป็นกราวนะครับก็คือตัวเดียวกันนะครับส่วนขา SD เนี่ยนะครับเราเรียกว่าขาชัตดาวน์ SD เนี่ยนะครับชัตดาวน์ IC ตัวนี้จะทำงานหรือไม่ทำงานเนี่ยขึ้นอยู่กับขานี้เป็นหลักนะครับขึ้นอยู่กับขานี้เป็นหลักก่อนนะ IC ถ้า ICD ขาชัตดาวน์เนี่ยมีไฟหรือไม่มีไฟเนี่ยเป็นตัวกำหนดให้ IC ตัวนี้ทำงานหรือไม่ทำงานส่วน IC ช็อตก็เรื่องหนึ่ง IC ช็อตเนี่ยไม่มีสัญญาณอยู่แล้วส่วน IC ตัวนี้นะครับเมื่อเขาเงื่อนไขครบก็คือขาชัตดาวน์เนี่ยเป็นออนหรือเป็นออฟเนี่ยเขาอาจจะสั่งออกมาก็เดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขกันว่าขาชัตดาวน์เป็นออนหรือเป็นออฟเขาถึงจะทำงานเวลาเราวัดเนี่ยนะครับเวลาเราใส่ IC ใหม่เข้าไปนะครับหรือการทำงานปกติเนี่ยนะครับในการที่เราใส่ MOSFET อะไรไปแล้วนะสัญญาณฝั่งขาออกเนี่ยนะครับสัญญาณขยายมาแล้วจะออกพร้อมกันนะครับจะออกอันนี้ก็จะออกอันนี้ก็จะออกนะครับแต่ถ้าเรายังไม่มี MOSFET ใดหลังจากที่เราทำการซ่อมแล้วเนี่ยนะครับสัญญาณตัวนี้อาจจะออกช่องเดียวจริง
ถ้าเปิดการทำงานตรงนี้มันก็พร้อมจะออกอยู่แล้วนะครับมันพร้อมจะออกอยู่แล้วนะครับแต่สัญญาณฝั่งออกเนี่ยจะมีได้ก็ต่อเมื่อนะครับสัญญาณขาเข้ามีนะครับมันมีเงื่อนไขอีกนะครับเขาก็จะมีตัวเปรียบเทียบนะครับมีตัวเปรียบเทียบแรงดันนะครับว่าสัญญาณ input บวกนะครับกับ input ลบนะครับมีการเปรียบเทียบกันเสร็จปั๊บเขาก็จะมีการส่งสัญญาณไป enable อะไรประมาณนึงนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปลงรายละเอียดกันนะให้ดูขาอันนี้ก่อนนะครับส่วน low drive เนี่ยนะครับตัวนี้ก็คือไฟเลี้ยงแล้วนะ common นี่คือ ground นะก็คืออันเดียวกันนั่นแหละนะครับมันก็คืออันเดียวกันแต่เขาทำไว้เผื่อเราแยกฝั่งไงเขาทำไว้เผื่อเราแยกฝั่งไงเผื่อเราแยกฝั่ง low กับฝั่ง high ถ้าฝั่ง low ก็เป็นแบบนี้นะถ้าเราแยกฝั่ง high เป็นไฟคนละฝั่งก็ได้ก็สามารถทำงานเหมือนกันเขาทำมาเพื่อให้เราแยกไฟคนละฝั่งได้แต่เราจะใช้ไฟฝั่งเดียวกันได้ไหมได้นะครับประมาณนั้นเห็นไหมถ้าเราจัดไฟคนละฝั่งมันก็มีการเซฟตี้มากขึ้นไงเวลาที่มันช็อตมันก็จะช็อตฝั่งนี้นะครับก็จะไม่ย้อนไป IC ประมวลผลเราก็ไม่ต้องเปลี่ยน IC EG 8010บ่อยนึกออกไหมแต่ถ้าเป็นไฟฝั่งเดียวกันเนี่ยเวลาช็อตอะไรฝั่งนี้มาเนี่ย IC ตัวนี้เสียได้นะครับอาจจะลามไปถึง EG 8010ได้นะครับก็เป็นได้ในบางเครื่องนะครับโอเคนะครับ VCC เนี่ยเป็นไฟเลี้ยง Common นี่ก็เป็นกาว Low เนี่ยนะครับ Low คือตัวไหนนะครับสัญญาณ Low เนี่ยนะครับสัญญาณ Low ก็คือฝั่งที่จะไปไดร์ MOSFET Low Side นะครับฝั่งที่จะไปไดร์ของ MOSFET Low Side ส่วนมากจะอยู่พิน1นะครับนี่ไงก็พิน1เห็นไหมตัวนี้นะดูนะดูนะครับดูแบบนี้นะเนี่ยเดี๋ยวผมทำแบบนี้เวลาเราทำนี่ให้ดูแบบนี้นะให้ดูแบบนี้นะเห็นไหมดูแบบนี้จะไม่งงเห็นไหมโอเคนะครับอันนี้คือพิน1นะพิน1เนี่ยจะเป็นโลไซส์ฝั่งไฮไซส์ใหญ่โลไซส์นะครับก็จะมาคุมมอสเฟตที่ทำการดิสชาร์จลงกราวนะครับดิสชาร์จขั้วลบลงกราวนะครับอาจจะมีการดิสชาร์จเร็วนะครับเร่งปฏิกิริยาหรือคายประจุตรงนี้นะครับก็ตามสูตรที่เขาคำนวณมาแต่ให้เรารู้เสมอว่าถ้ามอสเฟตตัวเนี้ยนะครับแตะกาวอยู่เนี่ยมันจะดิสชาร์จนะครับดิสชาร์จอะไรค่อยว่ากันดิสชาร์จอะไรก็ว่ากันอีกทีนะครับส่วนตรงเนี้ยนะครับจะเป็นการพรีชาร์จนะครับไม่ใช่ดิสชาร์จนะตัวนี้เป็นการชาร์จไฟ400เนี่ยลงมาชาร์จไฟ400ลงมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นการดิสชาร์จถามว่าถ้าตรงนี้มันออนพร้อมกันตรงนี้ออนด้วยไฟก็รั่วลงกาวนะเห็นไหมเพราะฉะนั้นมันเวลาเปิดปิดเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับถ้าสัญญาณตรงนี้เป็นไฮเนี่ยนะครับถ้าตรงนี้ไฮตามนึกออกไหมถ้าตรงนี้ไฮตามสูตรนะตามจินตนาการไฟก็จะวิ่งลงกาวถูกไหมครับใช่แน่นอนมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับใครไม่เชื่อก็ลองไปดูได้คุณจัดมอสเฟตมา1ตัวเป็นไฮไซส์โลไซส์ก็ต่อแบบนี้เลยนะขาเดนขาซอสขาเกตขาเดนขาซอสขาเกตนะครับซอสแตะเดนนะครับมอสเฟต Q2 นะครับแล้วก็สั่งให้ไฮพร้อมกัน2ตัวไฟตรงนี้จะวิ่งลงกราวทันทีวิ่งลงกราวทันทีตรงนี้ก็ไม่เกิดงานนะตรงนี้ก็จะร้อนช็อตไปเฉยๆถูกไหมอันนี้ก็คือหลักการนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตรงนี้เป็นไฮตรงนี้ก็จะต้องเป็นโลทันทีนะครับเพื่อให้ไฟไปทางนี้ไงครับนะครับเพื่อให้ไฟไปทางนี้เพื่อยิงประจุบวกไปทางนี้นะครับเพื่อเป็นการชาร์จพลังเข้าขดลวดยิ่งตรงนี้ชาร์จพลังเข้าขดลวดมากเท่าไหร่พลังงานตัวนี้ก็จะถูกสะสมอยู่ในขดลวดตัวนี้มากนะครับพอถูกสะสมอยู่ในขดลวดมากวัตต์ก็จะสูงก็อยู่ตามนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นสเปคของมอสเฟตตัวนี้สำคัญยิ่งชาร์จประจุได้มากนะครับยิ่งชาร์จประจุได้มากนะครับสเปคดีๆตัวใหญ่ๆนะครับก็จะสามารถชาร์จประจุได้มากชาร์จประจุได้มากนะครับพลังงานวัตต์ออกไปก็จะสูงยิ่งถ้าขดลวดตัวนี้ใหญ่มากขึ้นขนาดของแกนใหญ่ขึ้นจำนวนรอบมากขึ้นวัตต์ตรงนี้ก็จะออกไปได้สูงเวลาโหลดถูกดึงเนี่ยเวลาโหลดเขาดึงเนี่ยดึงไปใช้งานเนี่ยเขาจะดึงจากขดลวดตัวนี้นะครับเขาจะไม่ได้ดึงจากไฟ400โดยตรงนะครับถ้าดึงจากไฟ400โดยตรงมันก็เป็นไฟกระแสตรงถูกไหมครับถ้าดึงจากไฟ400โดยตรงเนี่ยไปใช้งานมันก็จะเป็นไฟกระแสตรงเขาจะดึงจากขดลวดตัวนี้ไปใช้งานขดลวดตัวนี้จะมีการเหนี่ยวนำเป็นจังหวะตามสูตรเขาสูตรของเขาเนี่ยนะครับคือ22กิโลเฮิรตซ์ total
แต่ถามว่าเฮิร์ตอาจจะสูงมากขึ้นไหมสูงได้อีกนะครับสูงได้อีกแต่ลักษณะการสร้างสัญญาณเนี่ยจะไม่ได้ถูกสร้างสัญญาณในลักษณะที่เป็นไฮเป็นออฟความถี่แบบตรงไฮออฟจะไม่ได้ตรงไฮออฟเนี่ยจะมีการเว้นจังหวะตามลูกคลื่นตัวนี้ยิ่งตรงนี้ชาร์จพลังมามากเนี่ยวัตต์ก็จะได้สูงนะครับเอาท์พุตออกไปก็ได้สูงนะครับตรงนี้จะเป็นตัวปรับไซน์นะครับในฝั่งนิวตรอนปรับไซน์ให้นะครับมีสัญญาณที่ล้อเลียนกันทางนี้ก็ล้อเลียนอยู่แล้วเพราะว่าสัญญาณ22กิโลเฮิรตซ์เนี่ยมันไม่ได้เป็นสัญญาณแบบตรงมันเป็นสัญญาณแบบที่มีการเว้นจังหวะนะครับเป็นการเว้นจังหวะลูกคลื่นนะครับตามที่เราได้เกินไปนะครับที่บอกว่ามีการเว้นจังหวะนิดนึงนั่นแหละจังหวะนั้นแหละจังหวะที่เว้นจังหวะนั่นแหละนะครับมีการปรับไซน์ตรงนี้มันจะเข้ากับไซน์ตรงนี้พอดีนะครับมีการเข้าสัญญาณกันเรียบร้อยสัญญาณก็จะมีการคลิกกันอย่างเรียบร้อยนะครับเป็นการล้อเลียนคลื่นนะครับตามที่เราจินตนาการไว้เลยนะครับประมาณนั้นนะครับหลังจากที่ผมได้ศึกษารายละเอียด IC ตัวนี้อย่างลึกๆแล้วเนี่ยนะครับพบว่าถ้าเราจะทำอินเวอร์เตอร์วัตต์สูงเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องขนานไอตัว MOSFET High Size เนี่ยนะครับ5ตัว6ตัว7ตัว8ตัวขนาน Low Size 7ตัว8ตัวตรงนี้ก็ขนาน7ตัว8ตัวขนานเพิ่มขนาดคนลวดให้ใหญ่ขึ้นให้มีการสะสมอยู่ตัวนี้อาจจะมีการอนุกรมนะครับอนุกรมขนลวดตัวนี้นะครับสะสมมาแล้วก็มีการอนุกรมอีกตัวหนึ่งปุ๊บก็จะมาสะสมผ่านตัวนี้ด้วยแล้วก็จะสะสมผ่านตัวนี้ด้วยเวลาโหลดดึงไปใช้เนี่ยก็จะดึงผ่านทั้ง2ตัวนี้แหละนะครับจะถูกปรับไซส์ให้ทางฝั่งโลไซส์จะปรับไซส์ให้นะครับสัญญาณจริงๆมีการล้อเลียนกันอยู่แล้วลูกคลื่นก็จะนะครับแบบนี้นะครับเป็นลักษณะไฟบ้านลูกคลื่นหมุนวนนะเป็นหยินหยางนะครับหยินหยางนะครับปึ๊บปับแบบนี้นะโอเคไปเจาะลึกเรื่อง IC ตัวนี้กันนะครับโอเคตรงนี้ก็พอเข้าใจแล้วนะประมาณนั้นนะคราวนี้VS นี่คืออะไรนะครับ VS เขาเรียกว่าvolt supply float นะครับก็คือเขาเรียกว่าVS เนี่ยมันคือ floating supply offset นะครับ floating supply offset มันคืออะไรนะครับมันคือตรงนี้นะครับเนี่ยเวลาที่เขาทำงานเนี่ยนะครับเขาจะมีการปรับสัญญาณโดยชาร์จพลังผ่าน C coupling นะครับชาร์จพลังผ่าน C coupling ตัวหนึ่งนะครับชาร์จไปให้มีการเปรียบเทียบแรงดันไบอัสนะครับผมถึงไม่แน่ใจว่าเวลาที่เขาไดเนี่ยนะครับเวลาที่เขาทำงานได้เนี่ยผมว่าสัญญาณขาเกตเนี่ยปรับสูงขึ้นแน่ๆเลยนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้วัดนะเดี๋ยวอันนี้ผมพูดไว้ก่อนนะครับถ้าไม่จริงเดี๋ยวผมก็ตัดออกอะไรประมาณนั้นนะครับคือเราต้องจินตนาการไว้ก่อนนะครับคือเราต้องจินตนาการก่อนว่าเขาทำงานไง VS เนี่ยนะครับเขาจะทำการเปรียบเทียบแรงดันตรงนี้นะครับเนี่ยก็จะมาที่ VS เลยนะครับ VS แบบนี้นะอันนี้คือพิน VB นะคราวนี้มันจะเกี่ยวโยงกันยังไงระหว่าง VS ตัวนี้นะเดี๋ยวตรงนี้ไว้ก่อนนะตรงนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาดูอีกนะครับโอเคนะครับมาต่อกันนะครับแรงดันส่วนมากพวกนี้เขาก็มีให้อ่านนะเวลาเราเซิร์ชไปก็เซิร์ชไปเลย IR 2113 Data Sheet นะครับโหลด Data Sheet มาอ่านตรงนี้ผมจะไม่โฟกัสนะครับจะไม่ลงลึกนะครับเพราะว่าหาอ่านกันได้นะครับไม่ได้มีอะไรนะครับมันก็เหมือนกับ Class A Class B นั่นแหละที่เราทำไว้นะครับไม่ได้ยากเกินความเข้าใจแต่ตรงนี้ครับตรงนี้น่าสนนะครับตรงนี้น่าสนใจนะครับตรงนี้นะตรงนี้ก็คือตรงนี้นะเนี่ยถ้าเราจับเอามาบวกกันก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือ L ตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับเปรียบเทียบให้ดูนะยกตัวอย่างฝั่งเรายกตัวอย่างฝั่งไฮไซส์ใหญ่นะครับไฮไซส์ใหญ่ตรงนี้ก็จะเป็น L นะครับตรงนี้นะก็คือ L ตัวนี้นะครับก็เหมือนกันดูตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้สำคัญนะครับเขาจะมี C coupling อยู่ C coupling ตัวเนี้ยจะต่อตรงกับVB นะครับ VB คืออะไร VB ก็คือไฟเลี้ยง MOSFET drive class B ตัวเนี้ยผมขอนิยามว่าเป็น class B นะเป็น switching class B นะครับเป็น switching class B นะครับเขาจัดเหมือน class B นะครับแต่ว่า class B จะเป็น NPN กับ PNP นะแต่อันนี้จะเป็น MOSFET
แต่จะมีไฮไซส์กับโลไซส์นะครับจัดรูปแบบในเรื่องของสวิตชิ่งแต่จัดรูปแบบเหมือนคลาส B นะตรงนี้นะครับจะเป็นแรงดันที่เขาจะเอาไว้ตรวจสอบนะครับเอาไว้ตรวจสอบเอาไว้ปรับนะครับปรับแรงดันไบอัสนะครับแรงดันไบอัสเนี่ยนะครับก็คือมันก็จะวกมาที่ VB นะครับ VB นะ VB ปั๊บนะครับมันก็จะวิ่งมานี่นะครับมาเปรียบเทียบนะครับแล้วก็จะมายกระดับขึ้นนะครับเป็น High Volt Level Shift High Volt Level Shift เนี่ยอาจจะมีการปรับสัญญาณขาเกจมากขึ้นนะครับในจังหวะนั้นเราไม่รู้หรอกว่าเขาทำงานเท่าไหร่จนเมื่อเราวัดเนี่ยเราถึงจะรู้นะครับประมาณนั้นก็เดี๋ยวเราไปทดลองดูก็ได้นะครับแรงดัน VS เนี่ยมันขึ้นไป VB ได้ยังไงนะครับมันขึ้นไปทาง C coupling ตัวนี้นะครับสัญญาณไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยจะผ่าน C ได้นะครับสัญญาณไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยจะวิ่งทะลุ C ไปได้ถ้าตรงเนี้ยเกิดกระแสสลับอยู่ที่40โวลต์หรือ50โวลต์เนี่ยนะครับจะวิ่งทะลุ C ไปได้ C ไปปั๊บก็จะวิ่งไปที่ขา VB นะครับขา VB ก็จะวิ่งมาตรงนี้นะครับเนี่ยเป็น UV detect นะครับเป็นhigh level shift นะครับสร้างสัญญาณ push pull ใหม่นะครับ up level ขึ้นนะครับหลักการเป็นประมาณนี้นะครับโดยรวมนะครับผิดถูกก็ขออภัยอีกนะฮะอันนี้เป็นการจินตนาการตามไดอะแกรมนะคราวนี้เงื่อนไขของ IR 2110S เนี่ยเขาจะมีเงื่อนไขอยู่การที่ IC IR 2110S เนี่ยเขาจะทำงานเนี่ยนะครับเวลาเราไล่ทำงานจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ H in เนี่ยก็คือสัญญาณ PWM ขาเข้า Low in ก็คือสัญญาณ PWM ขาเข้านะครับเข้ามานะครับตรงนี้ก็คือจะออกไปถ้าเข้ามามันจะออกทันทีถ้าขาชัตดาวน์เป็นโลนะครับเนี่ยถ้าขาชัตดาวน์เป็นโลนะถ้าขาชัตดาวน์จะต้องเป็นโลเท่านั้นขาชัตดาวน์จะต้องไม่มีไฟนะครับมีสัญญาณเข้าจะมีสัญญาณออกทันทีนะครับเมื่อเลื่อนมานะครับถ้าขาชัตดาวน์เป็นไฮเมื่อไหร่นะครับแม้สัญญาณ PWM จะเข้ามาสัญญาณ PWM จะไม่ออกเห็นไหมเนี่ยเขามีเงื่อนไขอยู่เวลาเราดูเงื่อนไขของ IC เห็นไหมครับถ้าสัญญาณชัตดาวน์เป็นไฮหรือมีไฟถ้าขาชัตดาวน์เนี่ยนะครับขาชัตดาวน์ก็คือขา13ของ IR ตัวนี้นะ IR 2110S เนี่ยนะครับถ้าขาชัตดาวน์มีไฟนะครับสัญญาณจะไม่ออกนะครับก็คือมันโปรเทคแล้วนะครับจะไม่มีการไดรฟ์ก็คือจะหยุดการทำงานสัญญาณขาชัตดาวน์เนี่ยนะครับจะมาจากออฟแอมนะครับซึ่งอยู่ข้างๆกันนั่นแหละก็มี8ขานะครับก็เดี๋ยวรายละเอียดค่อยว่ากันนะครับถ้าขาชัตดาวน์เป็นไฮต่อให้มีสัญญาณ PWM มาสัญญาณ PWM จะไม่ออกนะครับประมาณนั้นแต่อันนี้คนละเรื่องกับ IC ช็อตหรือ IC เสียนะครับในสภาวะปกติที่ยังไม่มี MOSFET นะครับเราใส่ IR ไปเนี่ยนะครับเราวัดมันก็จะมีสัญญาณออกอยู่ช่องหนึ่งนะครับออกมาแน่ๆละช่องหนึ่งนะครับมีแน่ๆนะครับเขาทำมาเพื่อให้เราวัดไงนะครับแต่มันจะออก2ตัวก็ต่อเมื่อนะครับมีการเปรียบเทียบแรงดันแล้วเป็นจริงเนี่ยมันถึงจะส่งไปให้สัญญาณ PWM ออกจากอีกช่องหนึ่งของ EG 8010เมื่อมีสัญญาณเข้ามาปั๊บมันก็จะออก2ช่องอะไรประมาณนั้นหลักการเป็นประมาณนั้นนะครับแต่ให้ดูเงื่อนไขตรงนี้ก่อนขาชัตดาวน์เนี่ยสำคัญขาชัตดาวน์จะต้องเป็นโลเท่านั้น IC IR 2113S สัญญาณเอาเนี่ยถึงจะออกในขณะเดียวกันนะครับถ้าขาชัตดาวน์เป็นไฮต่อให้มีสัญญาณมาสัญญาณจะไม่ออกเห็นไหมสัญญาณเป็นโลจะโลตลอดเลยด้วยนะครับเห็นไหมเนี่ยลักษณะของไดอะแกรมที่เขาทามมิ่งไว้ให้เราก็จะต้องไล่เนี่ยเอามือปิดแบบนี้ชัตดาวน์เป็นโลสัญญาณไฮมามีสัญญาณออกนะครับถ้าชัตดาวน์เป็นไฮนะครับมีสัญญาณมาสัญญาณไม่ออกเห็นไหมเนี่ยวิธีการไล่ทามมิ่งไดอะแกรมเห็นไหมครับเวลาเราก็เอามือปิดแบบนี้นะครับเอามือปิดปั๊บไล่แบบนี้ประมาณนั้นใครที่จะมาสั่งนะครับขาชัตดาวน์นะครับคนที่จะมาสั่งขาชัตดาวน์นะครับให้ไม่มีไฟได้ก็คือออฟแอมพวกนี้นะครับออฟแอม2ตัวนี้นะครับเนี่ยเขาจะมีออฟแอมในการเปรียบเทียบสัญญาณดึงขาก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขที่ผู้ออกแบบมานะครับต้องการเงื่อนไขอะไรล่ะที่เขามาสั่งแล้วก็ต้องดูเป็นนะครับประมาณนั้นโอเคนะครับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเรื่อง IR นะครับเรื่อง timing diagram นะเนี่ยขาชัตดาวน์จะต้องเป็นโลนะครับมีสัญญาณมาถึงจะมีสัญญาณออกถ้าขาชัตดาวน์เป็นไฮ
ต่อให้มีสัญญาณมาจะไม่มีสัญญาณออกนะครับเป็นการโปรเทคนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะอย่าลืมกดไล